วิดีโอนี้ก็ยังมาพูดถึงอาการปวดหัวอีกวิดีโอนี้นะพูดถึงอาการปวดหัวว่ามันส่งสัญญาณบอกอะไรคุณได้บ้างคุณอาจจะเป็นพยาธิในสมองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นลองฟังดีๆวิดีโอนี้ปวดหัวแบบนี้หรือไม่ปวดแบบไม่มีเวลาที่แน่นอนนึกอยากจะปวดตอนไหนฉันก็ปวดยิ่งเครียดยิ่งปวดยิ่งเหนื่อยยิ่งปวดกินยาหายไปชั่วครู่ยาหมดฤทธิ์ก็ประมาณยาหมดฤทธิ์พาราเซตามอล6 ชั่วโมงนะไม่ถึง3 ชั่วโมงคุณก็ปวดแล้วอะเพราะนั้นคือเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทำให้นอนไม่หลับเบื่ออาหารกลับไปดูอาหารการกินนะดูพฤติกรรมใครที่อยู่เป็นชอบกินอาหารสุกๆดิบๆอ่ะใครก็ตามที่ชอบกินอาหารสุกๆดิบๆแล้วก็มันอาจจะเกิดจากพยาธิตัวจี๊ดหรือพยาธิตืดหมูตืดปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูถ้าคุณมีประวัติอาการอย่างเงี้ยแล้วมีประวัติพฤติกรรมคือชอบกินอาหารสุกๆดิบๆอ่ะแล้วก็กินลาบก้อยหอยโข่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือพวกนี้มันจะไปเจริญเติบโตในสมองคุณทำให้เกิดอาการอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็คือง่ายๆเลยถ้ายังไม่เป็นก็อย่าไปกินมันของมันที่มันอย่างที่บอกอะสุกๆดิบๆมันมีพยาธิตืดหมูมีพยาธิอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาพูดอีกทีนึงโหมันอันตรายมากเลยมันติดทางการสัมผัสนี่แบบค่อนข้างแบบน่ากลัวแล้วมันขึ้นแบบตามตัวมันขึ้นทุกส่วนเลยอะแต่เนี้ยเห็นว่าถ้าคุณมีอาการอย่างนี้แล้วก็มีประวัติกินอาหารแบบสุกๆดิบๆเป็นประจำคุณไม่แค่เป็นเสี่ยงเป็นพยาธิใบไม้ในตับนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยคุณต้องดู2 ระบบคู่กันถ้ามีอาการปวดหัวอย่างเงี้ยแล้วก็มีปัญหาเรื่องตับมีตัวเหลืองตาเหลืองจุกแน่นชายโครงอะไรอย่างเงี้ยให้คุณระวังว่าคุณอาจจะมีพยาธิใบไม้ในตับหรือมีเรื่องของพยาธิขึ้นสมอง2 อาการเห็นไหมคะว่าสัญญาณเตือนบวกกับพฤติกรรมการกินอ่ะถามว่าไปหาหมอจะรู้ไหมว่าคุณชอบกินของสุกๆดิบๆหมอไม่รู้หรอกปวดหัวเขาก็รักษาแค่อาการปวดหัวถ้าคุณให้ข้อมูลเขาไม่ครบคนที่เสียประโยชน์คือคุณไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยเพราะฉะนั้นคือก็อยากให้คุณให้ข้อมูลบุคลากรทางการแพทย์ครบการที่จะให้ครบได้เนี่ยถ้าคุณไม่มาเรียนรู้ทักษะชีวิตพื้นฐานหรือคุณไม่รู้ในเรื่องสัญญาณเตือนเรื่องสุขภาพคุณก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่มันเกี่ยวกับสุขภาพคุณเนี่ยข้อมูลอันไหนมันเกี่ยวข้องมันได้ประโยชน์กับอาการของคุณเนี่ยคุณเห็นไหมบางครั้งคุณไปแล้วหมอไม่อยากฟังคำพูดที่คุณเบิ้ล3 วันที่แล้วฉันเกิดนู่นนี่นั่นอ่ะอย่างเงี้ยคือประชาชนไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอาการข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องคืออะไรมันก็เลยทำให้คุณเสียประโยชน์แล้วพอหมอเขาบอกมันไม่เกี่ยวคุณก็โกรธเขาอีกเขาไม่ฟังฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนี้ก็คือคุณจะต้องข้อมูลที่ให้คุณต้องเชื่อมั่นตัวคุณเองอะแล้วข้อมูลที่ให้มันเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้วก็เสริมอาการแล้วถ้าเขาไม่ฟังคุณบอกเลยฉันสงสัยว่าฉันเป็นโรคนี้ฉันเลยมาหาหมอถ้าเขายังไม่ฟังคุณอีกนะคุณอันดับแรกเนี่ยแค่คุณบอกอาการเขาครบแล้วก็เนี่ยมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยอาการปวดเป็นอย่างนี้นะปวดมากขนาดไหนเพนสกอร์อาการคะแนนความเจ็บปวดพยาบาลสอนไปแล้วนะใครยังประเมินคะแนนความเจ็บปวดตัวเองไม่เป็นน่ะลองย้อนคลิปกลับเข้าไปดูในคลิปปวดท้องประจำเดือนก็ได้ลองย้อนไล่ๆลงไปดูนะคะแล้วคุณก็จะบอกหมอคุณก็จะสื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์รู้เรื่องเหมือนคุณส่งรหัสมอสให้กับรหัสมอสอ่ะคุณส่งรหัสให้เขาก็แปลข้อมูลคุณได้ถูกต้องอย่างเงี้ยต่อไปนี้ก็คือถ้าใช้ AI เข้ามาช่วยคุณไปเอารายการยาใบสั่งยาไปซื้อยากินเองได้เลยในอนาคต